นายห้างป่าไม้ในล้านนาผู้ทรนงตอนที่ 1 ช่วงเวลาแห่งการหล่อหลอมชีวิตในบ่ายของวันที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2435 กว่า 130 ปีมาแล้วที่ท่าเรือเมืองลิเวอร์พูลของอังกฤษเรือเดินสมุทร SS Lake Superior กำลังเคลื่อนออกจากท่าขณะนั้นภายในห้องโดยสารชั้นหนึ่งอันหรูหราของเรือลำนี้ชายวัยรุ่นอายุ 15 ปีคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ริมหน้าต่างวงกลมกรอบทองเหลืองดวงตาของเขาจับจ้องไปยังฝูงนกนางนวลที่บินโฉบไปมาและเส้นขอบฟ้าที่เริ่มเลือนรางขณะที่แผ่นดินบ้านเกิดค่อยๆห่างออกไปทุกขณะห้องพักหรูหรานี้คือสิ่งที่มารดาตั้งใจมอบให้แก่บุตรชายสุดที่รักทั้งพรมเนื้อนุ่มโคมไฟทองเหลืองและเครื่องเรือนที่สะท้อนฐานะของครอบครัวคนระดับบนของสังคมอังกฤษแต่ลึกลงไปในหัวใจของเด็กหนุ่มแต่มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่หนักอึ้งไม่แพ้กันเขากำลังจากบ้านจากเพื่อนฝูงและจากชีวิตที่คุ้นเคยเพื่อออกเดินทางเพียงลำพังสู่โลกกว้างเพราะว่าเหนือกว่าความเหงาและความหวั่นไหวคือความตื่นเต้นอันยากจะบรรยายเพราะปลายทางของเขาคือประเทศแคนาดาดินแดนไกลโพ้นที่เขาเคยได้ยินเพียงคำเล่าขานว่ามีธรรมชาติอันยิ่งใหญ่และฤดูหนาวที่โหดร้ายและเขาก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นเพียงก้าวแรกของชีวิตผจญภัยที่จะพาเขาไปไกลกว่านั้นมากไกลถึงป่าไม้ในดินแดนล้านนาแห่งสยามชื่อของเด็กหนุ่มผู้นั้นคือวิลเลียม เรจินัลด์ ดิปวิลเลียม เรจินัลด์ ดิปถือกำเนิดที่กรุงลอนดอนเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2419 เพียง 4 วันหลังจากบิดาของเขาแอชตัน ดิปถึงแก่กรรมแม้จะไม่เคยได้รู้จักผู้เป็นพ่อแต่ชาติกำเนิดของเขาไม่ธรรมดาบิดาเป็นบาทหลวงในนิกายแองกลิกันซึ่งเป็นน้องชายของวิลเลียม ทอมัส ดิปผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตเบียร์ชื่อดังที่เมืองฮัลตอนเหนือของอังกฤษด้วยเหตุนี้เด็กชายกำพร้าพ่อจึงเติบโตขึ้นมาอย่างสุขสบายได้รับการศึกษาจากโรงเรียนประจำชั้นนำของอังกฤษท่ามกลางบุตรหลานของชนชั้นกลางระดับบนแต่สิ่งที่ทำให้วิลเลียมโดดเด่นเหนือเพื่อนๆไม่ใช่ฐานะแต่คือพรสวรรค์ด้านกีฬาขณะเรียนชั้นมัธยมต้นอยู่ที่ชอนคอลเลจมณฑลบักกิงแฮมเชียร์ของอังกฤษก็ได้แสดงความสามารถในกีฬาหลายชนิดโดยเฉพาะคริกเก็ตผลงานของเขาโดดเด่นจนหนังสือพิมพ์ Buckingham Express กล่าวถึงเด็กคนนี้ในการแข่งขันระหว่างโรงเรียนชอนคอลเลจกับโรงเรียนวิทเชิร์ชเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2434 ก็อย่างมีสีสันว่าเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งชื่อดิบ DIBB ซึ่งชื่อของเขาน่าจะสะกดว่า DIP มากกว่าก็จากลีลาการเล่นของเขาส่งลูกบอลพุ่งเข้าไปจัดการวิกเก็ตของทีมวิทเชิร์ชได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาดคำชมนี้ไม่เพียงสะท้อนฝีมือของเขาแต่ยังเผยให้เห็นบุคลิกที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคตั้งแต่ยังเด็กรางวัลที่เขาได้รับจากการแข่งขันครั้งนั้นค
คือหนังสือ Half Hours with a Naturalist หนังสือยอดนิยมในยุควิกตอเรียที่ปลุกเร้าความสนใจในการเดินทางธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ไม่มีใครคาดคิดว่าหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนั้นจะกลายเป็นหนึ่งในเมล็ดพันธุ์ที่หล่อหลอมชีวิตของเขาในเวลาต่อมาหลังออกจากท่าเรือลิเวอร์พูลรอนแรมในมหาสมุทรแอตแลนติก9 วันในที่สุดเรือ SS Lake Superior ก็เข้าเทียบท่าที่เมืองมอนทรีออลของแคนาดาเมื่อวันที่11 กรกฎาคม พ.ศ. 2435ที่นั่นวิลเลียมได้พบกับพี่ชายเฟเดริก โทมัส ดิปซึ่งขณะนั้นเป็นบาทหลวงในรัฐมอนทรีออลและพี่ชายผู้นี้เองที่นำเขาเข้าไปเป็นนักเรียนประจำของโรงเรียน Trinity College ที่เมืองพอร์ตโฮปของแคนาดาที่นี่วิลเลียมยังคงฉายแววด้านกีฬาเช่นเดิมเขาโดดเด่นทั้งในการวิ่ง cross country ฟุตบอลและคริกเก็ตจนได้รับรางวัล Best Fielder หรือคนรับลูกยอดเยี่ยมในการแข่งขันระหว่างสถาบันการศึกษาเมื่อสำเร็จการศึกษาในปีพ.ศ. 2437เขาเดินทางกลับอังกฤษแต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้นชีวิตบทใหม่ก็ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่มารดาของเขาแมรี่เจนดิปถึงแก่กรรมในเดือนกันยายนปีเดียวกันเมื่ออายุเพียง18 ปีวิลเลียมจึงกลายเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่มีทั้งพ่อและแม่จากนี้ไปเขาต้องกำหนดเส้นทางชีวิตด้วยตนเองในปีนั้นวิลเลียมสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดแต่เนื่องจากเขาไม่มีมารดาที่คอยทุ่มเทให้ทุกอย่างเช่นเดิมแล้ววิลเลียมจึงไม่สามารถเข้าศึกษาในวิทยาลัยดังๆของออกซฟอร์ดที่มีค่าใช้จ่ายสูงลิ่วได้แต่เขายังโชคดีที่ขณะนั้นมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเข้าศึกษาโดยมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าและไม่ต้องสังกัดวิทยาลัยจนต่อมานักศึกษาที่ไม่สังกัดวิทยาลัยกลุ่มนี้ได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นสมาคมขึ้นเรียกว่า St. Catherine Society ทั้งนี้เพื่อเป็นต้นสังกัดในการร่วมกิจกรรมกับวิทยาลัยอื่นๆของออกซฟอร์ดที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนี่เองที่วิลเลียมยิ่งเปล่งประกายมากกว่าเดิมในด้านการกีฬาดังปรากฏข่าวในหนังสือพิมพ์ Oxford Magazine เขาเป็นหนึ่งในลูกเรือในการแข่งขันเรือพายและยังได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมคริกเก็ตของ St. Catherine Society ระหว่างพ.ศ. 2438 ถึง 2439 นอกจากนั้นในปีพ.ศ. 2440 เขายังชนะวิ่ง cross country ในการแข่งขันที่เปิดรับผู้สมัครทั่วไปด้วยความคลั่งไคล้ในเกมกีฬาขณะศึกษาที่ออกซฟอร์ดก็ได้ร่วมกับนักเรียนเก่าของโรงเรียน Trinity College อีก3 คนมอบถ้วยรางวัลให้แก่โรงเรียนเก่าที่แคนาดาเพื่อนำไปจัดแข่งขันวิ่ง cross country โดยพวกเขาตั้งชื่อถ้วยใบนั้นว่า Oxford Cup ซึ่งทางโรงเรียนได้นำไปจัดการแข่งขันทุกปีตั้งแต่พ.ศ. 2439 จนปัจจุบันทั้งนี้แม้ว่าถ้วยใบเดิมจะเสียหายจากเหตุไฟไหม้โรงเรียนแต่ได้มีการจัดทำขึ้นใหม่มาทดแทนโดยยังคงใช้ชื่อ Oxford Cup เช่นเดิมและชื่อของ W.R. Dipp ก็ยังคงปรากฏอยู่บนฐานถ้วยใบใหม่มาจนทุกวันนี้เมื่อวิลเลียม รีจินัล ดิปสำเร็จการศึกษาจากออกซฟอร์ดในปีพ.ศ. 2440 แทนที่จะเลือกชีวิตอันมั่นคงในอังกฤษ
และเขากลับออกเดินทางอีกครั้งคราวนี้จุดหมายปลายทางคืออีกซีกโลกหนึ่งนั่นคือกรุงกาลกัตตาเมืองหลวงของบริติชอินเดียที่อินเดียนี่เองที่ตาและยายของเขาศาลเจ้าคุณจอห์นทอมัสและแมรี่ได้มาสร้างชื่อเสียงไว้ในตอนใต้ของประเทศนี้ตาและยายของวิลเลียมได้ร่วมกันสร้างโรงเรียนไว้กว่า70แห่งและยังสร้างโบสถ์ตามเมืองต่างๆรวมถึงโบสถ์เซนต์พอลส์โบสถ์ที่สง่างามที่สุดแห่งหนึ่งในอินเดียจนทุกวันนี้ในครั้งนั้นวิลเลียมเรจินาดิกผู้เป็นหลานชายของศาลเจ้าคุณจอห์นทอมัสได้ออกเดินทางจากกรุงลอนดอนผ่านไปตามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทะลุคลองสุเอตเข้าสู่ทะเลแดงผ่านเมืองเอเดนที่มีขุนเขาเบื้องหลังสูงตระหง่านดำทะมึนก่อนเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียไปยังกรุงโคลัมโบเมืองมัดรัสจนถึงกรุงกาลกัตตาในที่สุดเมื่อไปถึงกรุงกาลกัตตาความตั้งใจแรกของวิลเลียมคือสอบเข้าเป็นนายตำรวจแห่งรัฐเบงกอลงานที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการผจญภัยซึ่งเขาเชื่อว่าเหมาะกับผู้รักการแข่งขันในเกมกีฬาที่ท้าทายความสามารถอย่างตัวเขาเองโดยที่หารู้ไม่ว่าโชคชะตากำลังเตรียมเส้นทางที่โลดโผนยิ่งกว่านั้นไว้ให้เขาโปรดติดตามชีวิตของวิลเลียมเรจินัลดิปในตอนต่อไปว่าเหตุใดจึงเกิดหักเหพาเขาเข้ามาสู่ป่าไม้สักอันกว้างใหญ่ในล้านนาของสยามแทนการเป็นนายตำรวจของรัฐเบงกอลอาณานิคมของอังกฤษจนภายหลังทำให้ชื่อของเขากลายมาเป็นตำนานอีกบทหนึ่งของเรื่องราวชีวิตในห้างป่าไม้ฝรั่งในป่าตอนเหนือของสยาม